สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง10อันดับนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับผีญี่ปุ่นนั่นเองครับจริงๆแล้วในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เรียกผีทุกตัวนะครับบางตัวเขาก็เรียกว่าปีศาจนั่นเองครับวันนี้ครับทางช่อง10อันดับเรารวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับผีญี่ปุ่นมาให้รับชมกันครับต้องบอกก่อนว่าบางพื้นที่บางจังหวัดหรือบางภูมิภาคก็จะมีตำนานที่เล่าขานแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับมาครับมีเรื่องราวหรือมีข้อมูลอะไรบ้างเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยฮะ บาเกโซริฮะเป็นพูดผีปีศาจของญี่ปุ่นหนึ่งตัวนะครับซึ่งหน้าตามันก็เหมือนอย่างที่เห็นครับมันเป็นรองเท้าแตะนั่นเองครับโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือข้าวของเครื่องใช้ใดๆที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็อายุเกิน100ปีครับทุกคนมันจะมีดวงวิญญาณหรือมีพลังงานสิงสถิตอยู่ฮะเจ้าบาเกโซริก็คือหนึ่งในนั้นครับก็คือปีศาจรองเท้าฟางนั่นเองครับปีศาจรองเท้าฟางที่มีอายุเกิน100ปีและเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่มนุษย์สร้างขึ้นครบองค์เลยครับมันจึงเกิดมวลมหาพลังวิญญาณแรงดันอยู่ข้างในกลายเป็นปีศาจบาเกโซรินั่นเองครับโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้าบาเกโซริครับมันก็คือรองเท้าแตะที่มีดวงตากลมโตอยู่ตรงกลางครับมีแขนมีขาแล้วก็แลบลิ้นตลอดเวลาครับทุกคนและส่วนใหญ่ครับบาเกโซริเนี่ยจะไม่ได้ทำร้ายคนนะครับส่วนมากการหลอกหลอนของมันเนี่ยจะสร้างความรำคาญให้กับผู้พักอาศัยหรือว่าทำลายข้าวของอะไรพวกนี้ครับ ทำให้เกิดเสียงดังน่ารำคาญหรือมันอาจจะกำลังเรียกร้องความสนใจก็ได้นะครับแล้วก็บางตำนานเนี่ยพอมันส่งเสียงดังทำลายข้าวของเครื่องใช้เสร็จแล้วมันก็จะหนีออกจากบ้านนั่นเองครับผีร่มครับหรือว่าเจ้าคาสะโอบาเกะนั่นเองครับเป็นหนึ่งในปีศาจที่คุ้นหน้าคุ้นตาของประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นหนึ่งในปีศาจที่เกิดจากข้าวของเครื่องใช้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ร่มเท่านั้นนะครับก็เหมารวมถึงข้าวของเครื่องใช้อื่นๆด้วย โดยที่ประเทศญี่ปุ่นครับจะมีความเชื่อว่าพวกของใช้ทั้งหลายเนี่ยถ้าอายุครบ100ปีแล้วจะเกิดพลังงานวิญญาณทำให้มีชีวิตกลายเป็นปีศาจนั่นเองฮะและเจ้าผีร่มครับมันจะเลือกปรากฏตัวเฉพาะตอนที่ฝนตกฮะกระโดดไปกระโดดมาท่ามกลางสายฝนแบบนั้นนั่นแหละครับโดยภาพรวมของเจ้าผีร่มเนี่ยมันก็คือร่มที่มีดวงตาอยู่ตรงกลางมีลิ้นยาวขายาวออกมาข้างเดียวครับคล้ายกับคันจับของร่มนั่นเองฮะแต่ขาของมันเนี่ยใส่รองเท้าเกียร์ด้วยนะครับ เห็นสภาพมันแบบนี้ปีศาจล่มมันเป็นปีศาจที่ไม่ดุแล้วก็ไม่ทำร้ายคนนะครับอีกทั้งมันยังขี้เล่นชอบหลอกคนอื่นด้วยครับเพื่อความสนุกแล้วก็หลอกไปหลอกมาในวันที่ฝนตกครับหลอกให้ใช้ล่มก็คือตัวมันเองนั่นแหละครับถึงจะรู้แบบนี้แล้วแอดมินก็ยังขอบายครับขอไม่เจอผีซะดีกว่า ทับปะหรือว่ากับปะครับมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นของญี่ปุ่นครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเจ้ากับปะเนี่ยมันจะเป็นปีศาจที่มีส่วนผสมของสัตว์น้ำหลายๆชนิดครับอย่างเช่นมีผิวหนังสีเขียวครับหรือว่าสีน้ำตาลกระดำกระด่างอะไรประมาณนี้ครับบางพื้นที่เนี่ยก็บอกว่ามันมีเกล็ดปลาเป็นหนังบ้างหรือว่าบางพื้นที่ก็บอกว่ามันมีขนดกทั่วครับเต็มตัวไปเลยมีกระดองอยู่ด้านหลังคล้ายเต่าครับแล้วก็ส่วนนิ้วของกับปะเนี่ยมันลักษณะคล้ายกบครับก็คือมีพังผืดเชื่อมต่อการใช้ในการว่ายน้ำนั่นเองครับใบหน้าและปากของกับปะครับจะแหลมยาวคล้ายนกครับมีจะงอยงุมที่แข็งแรงแล้วก็คมกริบมากครับส่วนกลางของศีรษะครับมันจะแบนเหมือนกับจานไม่มีเส้นขนหรือว่าผมเลยนะครับมันเหมือนคนหัวล้านนั่นแหละครับทุกคนแขนและขาของกับปะจะยาวสามารถจะหยุ่นได้นะครับเป็นปีศาจที่อยู่อาศัยตามหนองน้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆบางที่นะฮะเชื่อว่ากับปะเนี่ยชอบกินแตงกวาครับและตัวมันเองก็ชอบเล่นซูโม่ด้วยครับเพราะตัวมันเองครับมีพละกำลังมากครับอาจจะเป็นข้อได้เปรียบเวลาเล่นซูโม่นั่นเองครับในบางตำนานของกัปปะนะครับเขาว่ากันว่าเดิมทีเนี่ยกัปปะเป็นเทพเจ้าที่ดูแลแม่น้ำลำคลองนะครับแต่เมื่อระยะเวลาหนึ่งครับมนุษย์เลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับกัปปะก็เลยตกชั้นเป็นเพียงพูดผีปีศาจธรรมดานั่นเองครับและที่ญี่ปุ่นในปัจจุบันก็ยังมีนะครับศาลเจ้าที่ยังบูชากัปปะอยู่โดยพ่อแม่ของเด็กในชนบทเนี่ยก็จะนำของมาเส้นไหว้เช่นพวกเหล้าสาเกน้ำคัมภีร์แตงกวาอะไรพวกนี้ครับเหมือนเป็นการเส้นหรือว่าบนบานเพื่อไม่ให้กัปปะมายุ่งกับลูกหลานของตนนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีป้ายเตือนอันตรายจากกัปปะอยู่ตามริมแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยครับและพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะสอนลูกๆว่าให้กลัวกัปปะแล้วก็อย่าไปเล่นใกล้แหล่งน้ำนั่นเองครับหรือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่กุศโลบายก็ได้นะครับที่จะพยายามให้เด็กๆกลัวแล้วก็ออกห่างจากแหล่งน้ำเพื่อป้องกันอันตรายจากการจมน้ำนั่นเองครับ ปีศาจผีนับจานหรือซารายาชิกิครับเป็นหนึ่งในปีศาจในสมัยเอโดะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าขานตำนานที่แตกต่างกันออกไปโดยมี2ตำนานใหญ่ๆนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับ
ตำนานบทแรกครับในสมัยอดีตครับจะเล่าเรื่องตระกูลของขุนนางอาโอยามะซุเซนครับอาศัยอยู่ในบ้านพักบันไซเมืองเอโดะครับแล้วก็มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อโอคิคุครับโอคิคุนั่นแหละฮะคือผีนับจานครับในสมัยก่อนข้าวของเครื่องใช้เนี่ยที่มีราคาแพงจะถูกนำเข้าจากประเทศจีนครับโดยโอคิคุครับได้เผลอทำจานแตกหนึ่งใบครับแล้วก็ทำแตกโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าจานต้นเรื่องเนี่ยมันเป็นจานที่ถูกนำเข้าแล้วก็มีมูลค่ามากนั่นเองครับ โดยเจ้าของบ้านคือขุนนางอาโอยามะเนี่ยทุนเดิมเป็นคนที่เหี้ยมโหดมีนิสัยดุร้ายอยู่แล้วครับเขาได้ร่วมกันลงโทษโอคิคุกับภรรยาครับที่ร้องขอโทษขออภัยครับแล้วก็ปล่อยลงไปในบ่อน้ำให้ตายอยู่ในบ่อน้ำนั่นแหละครับและหลังจากนั้นครับก็แจ้งต่อราชการว่าเธอตายเพราะว่าป่วยครับ โดยหลังจากนั้นไม่นานครับบ้านของตระกูลอาโอยามะเนี่ยก็มีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับโดยภรรยาของเจ้าของบ้านคลอดลูกออกมาก็นิ้วไม่ครบไม่สมประกอบครับบรรยากาศในบ้านก็มีแต่ความเยือกเย็นอีกทั้งในบ่อน้ำที่โอคิคุเสียชีวิตเนี่ยบางวันเนี่ยก็จะมีแสงพุ่งออกมาแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้มีเสียงผู้หญิงพูดว่า1ใบ2ใบ3ใบ4ใบเป็นเสียงผู้หญิงที่กำลังนับจานอยู่นั่นเองครับพอข่าวลือนี้แพร่ออกไปคนใช้ทั้งหลายในบ้านอาโอยามะเนี่ยก็ลาออกกันหมดครับถึงรับคนใหม่เข้ามาก็ไม่มีใครกล้าสมัครเลยครับหนักข้อเข้าเรื่อยๆชาวบ้านก็รวมตัวกันมาพิสูจน์ในบ่อน้ำครับแล้วก็เจอศพของโอคิคุจริงๆด้วยครับชาวบ้านจึงต้องแจ้งทางราชการให้มาตรวจสอบพอตรวจสอบเจอความผิดจริงๆเจ้าของบ้านอาโอยามะก็ได้รับกรรมที่ได้ทำไปครับ โอนิครับหรือว่าโยไกในความเชื่อของลัทธิชินโตในประเทศญี่ปุ่นครับถ้าหากว่าเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นยักษ์หรือว่าถ้าเทียบกับทางยุโรปเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกโทรอะไรอย่างนี้ครับคือตัวใหญ่ๆนั่นเองครับลักษณะสันฐานของโอนิเนี่ยก็จะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์นะครับแต่ว่าจะตัวใหญ่กว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางตัวบางตนเนี่ยหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็จะมี1ตาบ้าง2ตา3ตามีเขามีเขี้ยวรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจะคล้ายยักษ์นั่นเองครับตัวใหญ่ไซส์ใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปโอนิของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาเชื่อกันว่าจะนำพาโรคร้ายโรคระบาดหรือความโชคร้ายมาให้นะครับตัวโอนิเองสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ครับและจะคอยจับเอาดวงวิญญาณของคนชั่วที่กำลังจะตายไปโอนิครับมันมักจะหลบซ่อนตัวอยู่ที่ห่างไกลจากสังคมหรือว่าซ่อนตัวอยู่ตามภูเขาหรือป่าอะไรพวกนี้ครับในบางพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเทศกาลประจำปีอย่างเทศกาลเซซึบังครับเป็นเทศกาลที่ชาวบ้านเอาถั่วเหลืองมาปาขับไล่โอนินั่นเองครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับความเชื่อเรื่องโอนิเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับกลายเป็นโอนิเนี่ยเป็นสิ่งที่พิทักษ์ความดีปกป้องความชั่วถ้าหากเราไปญี่ปุ่นนะครับเราจะเห็นกระเบื้องต่างๆเนี่ยที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆเป็นรูปหัวของโอนินั่นเองครับคล้ายคติความเชื่อของผู้พิทักษ์กากอยในชาติตะวันตกฮะเรื่องผีคุณฮานาโกะซังประจำห้องน้ำครับในแต่ละจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณฮานาโกะซังที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยมีทั้งดีและก็ร้ายด้วยครับทุกคนโดยรวมของคุณฮานาโกะซังก็จะเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงตัวเตี้ยผมบ๊อบชุดสีขาวใส่เอี้ยมสีแดงที่สิงสถิตอยู่ในห้องน้ำนั่นเองครับโดยเรื่องว่ากันว่าครับถ้าเกิดเข้าห้องน้ำผู้หญิงในห้องที่3ชั้นที่4เคาะประตู3ครั้งแล้วเรียกคุณฮานาโกะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเสียงตอบอยู่แล้วเปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเตี้ยนุ่งกระโปรงสีแดงนั่งรออยู่ในนั้นครับเรื่องของคุณฮานาโกะซังนั้นแพร่หลายเป็นอย่างมากครับจนกลายเป็นตำนานพื้นบ้านที่เด็กนักเรียนมักจะพากันเรียกคุณฮานาโกะซังเพื่อวัดความกล้าหาญหรือรับน้องใหม่นั่นเองครับอุปนิสัยของคุณฮานาโกะซังครับเล่าขานต่างๆนานากันออกไปครับที่ว่าเธอมุ่งร้ายก็มีครับหรือว่าเธอใจดีก็มีเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างในจังหวัดยามางาตะนะครับถ้าเกิดว่าคุณเรียกคุณฮานาโกะซังแล้วมีเสียงตอบรับเนี่ยหากคุณเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วครับก็จะพบกับตุ๊กแก3หัวครับที่พูดเลียนเสียงผู้หญิงแล้วพอคุณเผลอเมื่อไหร่มันก็จะจับคุณกินครับเรื่องราวของคุณฮานาโกะนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คุณฮานาโกะเนี่ยปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่หลายแขนงของประเทศญี่ปุ่นครับยกตัวอย่างก็คือเช่นอนิเมะหรือว่ามังงะแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆครับและคุณฮานาโกะเองก็เป็นตัวละครหลักในมังงะเรื่องฮานาโกะกับเรื่องเล่าขนหัวลุกด้วยนะครับ ตำนานปีศาจผ้าคลุมแดงอากะมันโตะนั่นเองครับอากะมันโตะเนี่ยคือปีศาจหรือว่าผีผ้าคลุมแดงของประเทศญี่ปุ่นครับต้องบอกอย่างนี้ฮะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผีหรือว่าวิญญาณของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านเรานะครับเพราะว่าจากบ้านเราเนี่ยก็คือแค่มาหลอกหลอนขอส่วนบุญตามความเชื่อของเราใช่ไหมครับกลับกันครับผีของประเทศญี่ปุ่นไม่ได้อยากได้ส่วนบุญใดๆเลยครับส่วนมากจะมาพร้อมกับคำถามทั้งนั้นครับ
เชกเช่นเดียวกับอากะมันโตะครับหรือตำนานผีผ้าคลุมแดงครับโดยเนื้อเรื่องจะมีอยู่ว่าอากะมันโตะเนี่ยจะปรากฏตัวหรือว่าหลอกหลอนเฉพาะห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำของโรงเรียนเท่านั้นครับโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหากเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วคนญี่ปุ่นเขาจะกลัวมากครับกับตำนานอากะมันโตะเพราะว่ามันจะมีเสียงที่ถามมาว่าคุณจะเอากระดาษชำระสีแดงหรือสีฟ้าล่ะพอสิ้นคำถามของปีศาจอากะมันโตะแล้วครับถ้าหากว่าคุณเลือกกระดาษชำระสีแดงอากะมันโตะจะฆ่าคุณและหั่นคุณเป็นชิ้นๆจนกว่าเสื้อผ้าของคุณจะถูกย้อมด้วยเลือดสีแดงนั่นเองครับแต่ถ้าหากว่าคุณเลือกกระดาษสีฟ้าแล้วก็อากะมันโตะมันจะรัดคอคุณให้หายใจไม่ออกจนกว่าสีผิวหนังของคุณจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค้ำนั่นเองครับหากคุณเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆหรือว่ารู้คำตอบจริงๆครับคุณจะต้องเลือกว่าไม่เอากระดาษอะไรเลยครับปีศาจอากะมันโตะถึงจะทำร้ายคุณไม่ได้นั่นเองครับเรื่องของปีศาจสาวฟันดำครับปีศาจสาวฟันดำหรือโอฮาคุโระเบซึตารินั่นเองครับเป็นตำนานปีศาจผีญี่ปุ่นที่มีเรื่องราวน่าสงสารแล้วก็หลอนสุดในคราวเดียวกันครับโดยจะปรากฏตัวในลักษณะที่ไม่มีคิ้วไม่มีตาหรือไม่มีจมูกเลยครับมีแค่ปากเดียวที่ยิ้มอวดฟันดำๆอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งมีตำนานเล่าว่าปีศาจฟันดำเนี่ยเป็นวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่กำลังจะแต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่งในสมัยก่อนแต่ในคืนก่อนแต่งงานครับชายหนุ่มได้แอบหนีออกจากบ้านครับเพราะว่าตนเองเนี่ยถูกครอบครัวบังคับให้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ครับทั้งที่ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีคนรักอยู่แล้วนั่นเองครับและโดยตามธรรมดาหรือว่าตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นโบราณครับก่อนที่จะมีพิธีแต่งงานเนี่ยหญิงสาวจะต้องทาปากเป็นสีดำครับหรือฟันสีดำเพื่อให้ตัดกับใบหน้าเพราะว่าเวลาแต่งหน้านั้นสีฟันจะออกเป็นสีเหลืองซึ่งตัดกับใบหน้าสีขาวที่จะต้องทาเมคอัพนั่นเองครับในสมัยก่อนนะฮะทุกคนและหญิงสาวพอรู้ว่าเจ้าบ่าวของตนเนี่ยได้หนีไปแล้วเนี่ยก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็เครียดแค้นอย่างมากครับจึงใช้มีดปาดคอตัวเองจนเสียชีวิตเลยครับและวิญญาณของเธอครับก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่อย่างใดครับได้แต่ตามหลอกหลอนชายหนุ่มให้หัวใจวายตามๆกันไปและยังสามารถหลอกหลอนใครต่อใครที่บังเอิญเดินมาเจอเธอด้วยเช่นกันครับตำนานปีศาจผีครึ่งท่อนทาเคครับผีครึ่งท่อนหรือว่าทาเคเนี่ยเป็นตำนานผีญี่ปุ่นที่ค่อนข้างร่วมสมัยนะครับแล้วก็ได้รับการดัดแปลงไปเป็นภาพยนตร์และเกมสยองขวัญยอดฮิตอีกด้วยครับซึ่งเรื่องราวเริ่มต้นจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อยู่ในวัยเรียนครับถูกทำร้ายและก็ข่มขืนครับเธอจึงตัดสินใจได้กระโดดฆ่าตัวตายบนทางรถไฟครับทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อนเลยครับทุกคนแต่ด้วยความหนาวเย็นของอากาศในตอนนั้นครับทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ตายในทันทีนะครับและจะต้องทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะขาดใจตายนั่นเองครับสุดท้ายครับวิญญาณของเธอเนี่ยจึงกลายเป็นวิญญาณผีที่อาฆาตและก็เครียดแค้นทุกคนครับแล้วก็จะฆ่าทุกคนที่โชคร้ายไปเจอเธอเข้านะครับโดยเธอจะตัดร่างของเหยื่อออกเป็น2ท่อนแล้วก็เอาร่างท่อนล่างไปครับซึ่งเธอจะปรากฏตัวในรูปแบบที่เกิดมาครึ่งตัวครับแล้วก็ใช้ข้อศอกคานไปคานมานั่นเองครับ ตำนานผีสาวปากฉีกหรือว่าปีศาจผีสาวปากฉีกครับเรื่องผีสาวปากฉีกเนี่ยเป็นตำนานสุดโด่งดังของญี่ปุ่นเลยครับหากไปถามคนญี่ปุ่นแล้วก็น้อยคนนะครับที่จะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเรื่องนี้ครับแต่เรื่องของผีสาวปากฉีกในประเทศญี่ปุ่นมีหลายตำนานมากครับหลากหลายรูปแบบที่คนจะรู้จักแต่โดยรวมแล้วก็คือผีตัวเดียวกันอย่างแน่นอนครับแอดมินเองจะยกตัวอย่างเรื่องที่คนรู้จักกันอย่างแพร่หลายที่สุดแล้วกันนะครับโดยตำนานนั้นมีอยู่ว่าครับสมัยก่อนหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆครับถูกสามีของเธอเองใช้ดาบตัดที่ปากจนลามไปถึงหูเลยนะครับเพราะคิดว่าเธอนั้นเนี่ยมีชู้กับชายอื่นครับคำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินจากปากของสามีโดยที่สามีเธอพูดว่าตอนนี้ใครจะยังเห็นว่าเธอสวยอยู่บ้างล่ะด้วยความเครียดแค้นนี้ครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ครับแล้วก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตในที่สุดครับโดยการหลอกหลอนของเธอครับเธอจะปรากฏตัวโดยสวมผ้าปิดปากไว้ครับใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะทักว่าฉันสวยไหมและถ้าหากว่าคนที่ถูกเธอทักครับตอบกลับไปว่าเธอสวยแล้วก็เธอก็จะเปิดหน้ากากออกครับแล้วก็ถามว่าแล้วอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดเห็นภาพอย่างนี้แล้วเหยื่อเกิดตกใจวิ่งหนีแล้วก็ปีศาจผีสาวปากฉีกก็จะวิ่งไล่ครับแล้วก็ตัดปากให้ฉีกเหมือนเธอเลยครับแต่ถ้าหากว่าตอบกลับไปว่าเธอไม่สวยแล้วก็จะโดนแบบเดียวกันกับอย่างแรกเลยครับสิ่งที่จะทำให้คุณรอดก็คือคุณจะต้องตอบเธอว่าก็ดูปกติดีหรือว่าก็สวยดีนั่นแหละครับจะทำให้ผีสาวปากฉีกเนี่ยเกิดอาการพอใจแล้วก็จากคุณไปแต่โดยดีโดยจะไม่ทำร้ายคุณเลยครับ